สวัสดีจ้าพี่น้องพอเป็นกระไฟเราจ้ามื้อนี้มากินขนมเส้นน้ำยาป้าจ้าพี่น้องน้ำยาป้าใส่ตีนไก่น้ำจ้าตีนไก่แทะกระดูกออกจ้าแล้วกระดูก10 บาทที่เฮ็ดไว้นั่นแหละจ้าพี่น้องมาจ้ามาแซ่บน้ำกันจ้าพี่น้องมันจะแซ่บบ่เพียถาดยังไงจ้าพี่น้องอุ้ยมาแล้วจ้ามาตรวจมาจากน้ำกันอันดับแรกก็อนุญาตใส่บักพริกให้เด้อจ้าพริกลงจักหน่อยเนาะจ้ามันก็สิแซ่บจวดจ้าเนี่ยคนมักเผ็ดกันจังซี่นะจ้าพี่น้องจ้ะขออนุญาตคนก่อนนะจ๊ะกินน้ำบ่ก็เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องมาจ้ะผักเข้ากับนี่หัวหอมจ้ะผักกาดแล้วก็มาละจ้ะพี่น้องมาจ้ะมาจวดมาจ่าน้ำกันทำยังไงจ้ะสดๆตัวไปน้ำกันจ้ะพี่น้องดูชิ้นปลาจ้ะปลายเผาจ้ะพี่น้องปลายเผาขนมเส้นยาวๆจ้ะพี่น้องเข้าท่าเลยพี่น้องก็แจกน้ำกันจ้าพี่น้องทำยังไงตาสวยๆตัวไปน้ำกันจ้าปลายเผาพี่น้องปลายเผาสุดยอดแซ่บพี่น้องแซ่บมาเด้อจ้ะม้วนเข้าไปทำยังไงตาสดๆพี่น้องแซ่บ
แล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวตรงนี้หนึ่งเราไปนั่งกินต่อจ้ะพี่น้องคลิปมันยาวเลยจ้ะขอบคุณเด้อจ้ะที่เขามารับชมขอบคุณที่เขามาคอมเมนต์ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ในเด้อจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า